างด้านของโดนัลด์ทรัมป์นะคะล่าสุดนี้มีการถูกตัดสินออกมาแล้วนะคะว่ามีความผิดทุกข้อกล่าวหาก็คือ34กระทงในคดีจ่ายเงินลับของเขาอะค่ะที่ว่าอาจจะส่งแรงกระเพื่อมไปถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะโดยที่เมื่อเมษายนปีที่แล้วอะค่ะที่อัยการเขตแมนฮัตตันในมหานครนิวยอร์กนะคะได้ยื่นฟ้องโดนัลด์ทรัมป์ไปในความผิดคดีอาญาฐานจ่ายเงินให้แก่บุคคลเพื่อปกปิดข้อมูลที่อาจมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี59ก็คือตอนนั้นเนี่ยมีการจ่ายเงินค่าปิดปากให้กับ Stormy Daniels ซึ่งเป็นดาราหนังโป๊นะคะรวมมูลค่าแล้วกว่า 130,000 ดอลลาร์นะคะแล้วก็จ่ายเงินปิดปากให้กับนางแบบเพลย์บอยและคนเฝ้าประตูด้วยโดยที่หลังจากที่ผลการตัดสินจากคณะลูกขุนออกมาค่ะคุณผู้ชมโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวหลังจากออกจากศาลนะคะประนามผลการตัดสินของคณะลูกขุนบอกว่าขี้โกงแล้วก็น่าอับอายด้วยแล้วก็ท้าให้รอดูคำตัดสินที่แท้จริงที่จะมาจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่5พฤศจิกายนนี้นะคะโดยที่ทรัมป์เองเนี่ยยังคงมีสิทธิ์ในการรณรงค์แคมเปญเลือกตั้งต่อไปค่ะจนกว่าจะถึงวันที่11กรกฎาคมที่คณะลูกขุนเนี่ยจะพิจารณาว่าจะตัดสินโทษออกมาแบบใดและจะตัดสิทธิ์ลงรับสมัครเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยหรือไม่แต่ว่าทางทนายของฝ่ายจำเลยนะคะออกมาแย้งแทนลูกความบอกว่าการพยายามโน้มน้าวการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเพียงการแสดงออกตามคันลองประชาธิปไตยและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยนะคะซึ่งความเพี้ยงพล้ำของทรัมป์ในครั้งนี้ทำให้ทีมหาเสียงของโจไบเดนแน่นอนว่าออกแถลงการขยี้ซ้ำเลยค่ะบอกกระบวนการยุติธรรมในการพิจารณาคดีนั้นแสดงให้เห็นแล้วว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายและเสริมว่าภัยคุกคามจากชายชื่อโดนัลด์ทรัมป์มีผลใหญ่หลวงต่อประชาธิปไตยของประเทศยิ่งนักแต่ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยคือทรัมป์อาจจะต้องเผชิญโทษจำคุกสูงสุดถึง4 ปีนะคะสำหรับการปลอมแปลงบันทึกทางธุรกิจในแต่ละครั้งแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายก็บอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดทำผิดครั้งแรกไม่น่าจะถึงขั้นโดนจำคุกจริงอาจจะโดนแค่คุมประพฤติแต่หลังจากนี้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะเผชิญอีก1ข้อหาก็คือสมรู้ร่วมคิดล้มล้างผลการเลือกตั้งเมื่อปี63หรือไม่จากกรณีที่มีการยุยงผู้สนับสนุนให้บุกโจมตีรัฐสภาเมื่อปี64แล้วก็ข้อหาแอบเก็บเอกสารลับทางราชการและไม่ยอมส่งคืนหลังหมดวาระจากทำเนียบขาวด้วยค่ะจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนไปดูสถานการณ์ในตะวันออกกลางกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นได้มีการเปิดประชุมร่วมกับกลุ่มผู้นำประเทศอาหรับรวมถึงประธานาธิบดีอับเดลฟัตตาอัลซีซีผู้นำอียิปต์รวมถึงชีคโมฮัมเหม็ดบินซาเยสอัลดายานประธานาธิบดีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE นะครับที่กรุงปักกิ่งก็บอกว่าจีนเองนั้นเนี่ยสนับสนุนการเจรจาสันติภาพแบบวงกว้างเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสโดยทางด้านสีจิ้นผิงบอกว่าตะวันออกกลางนั้นเป็นภูมิภาคที่เปี่ยมไปด้วยโอกาสของการพัฒนาแต่วันนี้เนี่ยต้องเผชิญกับภาวะหยุดชะงักเนื่องจากสงครามพร้อมกับเน้นย้ำจุดยืนของรัฐบาลจีนในการแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ตามแนวทาง2 รัฐสีจิ้นผิงบอกนะครับว่าเวลานี้เองเนี่ยครับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกลุ่มประเทศอาหรับแน่นแฟ้นและลึกซึ้งยาวนานตั้งแต่สมัยเส้นทางสายไหมและปัจจุบันนั้นมีประเทศอาหรับอย่างน้อย21แห่งลงนามในกรอบความร่วมมือ1แถบ1เส้นทางหรือว่าเส้นทางสายไหมใหม่กับจีนคณะผู้แทนจากพรรคฟาตาซึ่งก็เป็นพรรครัฐบาลของปาเลสไตน์ของประธานาธิบดีมามุสอับบาสและคณะผู้แทนของกลุ่มฮามาสก็พบหารือที่กรุงปักกิ่งเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งจีนยืนยันว่าทั้ง2 ฝ่ายนั้นแสดงเจตจำนงทางการเมืองที่จะประนีประนอมผ่านการเจรจาและปรึกษาหารือตลอดจนการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในอีกหลายเรื่องเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าเชิงบวกที่เป็นรูปธรรมในอนาคตนอกจากนี้หวังเคอเจี้ยนผู้แทนพิเศษด้านกิจการตะวันออกกลางของจีนก็เดินทางเยือนกาตาร์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็พบหารือกับทางด้านอิสมาอิลฮานิเย่ผู้นำสูงสุดฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสอีกด้วยครับในเมืองบูโลสบิลลานสคอสนะครับเพื่อประท้วงที่ทางช่องนั้นเนี่ยครับCLI ซึ่งเป็นช่องในเครือจะทำการออกอากาศการสัมภาษณ์ทางไกลของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลนะครับโดยสถานีได้ประกาศว่าจะออกอากาศการสัมภาษณ์ทางไกลนี้ในเวลาตอน20:30ของเมื่อวานนี้ซึ่งการประกาศนี้เนี่ยไปกระตุ้นความโกรธแค้นให้กับกลุ่มผู้สนับสนุนชาวปาเลสไตน์เป็นจำนวนมากนะครับเหล่าผู้ประท้วงได้ชุมนุมท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาในตอนแรกนั้นมีการชุมนุมเดินขบวนอยู่3 ขบวนก่อนที่จะรวมมาเป็น1 ขบวนโดยผู้ประท้วงพยายามที่จะพุ่งหน้าสู่หอคอยของสถานีโทรทัศน์แต่พื้นที่โดยรอบถูกตำรวจนั้นปิดกั้นเอาไว้อย่างไรก็ดีในเวลา 20 นาฬิกาผู้ประท้วงยังคงถูกล้อมด้วยกองกำลังตำรวจแต่ก็สามารถเคลื่อนไหวได้โดยผู้ประท้วงนั้นได้ทำการสวมชุดเคฟฟิเย่และถือธงปาเลสไตน์พร้อมตะโกนว่ากาซาปารีสอยู่กับคุณนะครับทางด้านเครมเมนเกสสสฝรั่งเศสเนี่ยโพสต์ข้อความลง X นะครับบอกว่า
เหนือความละอายอาชญากรสงครามแขกรับเชิญพิเศษทางโทรทัศน์นะครับภายใต้อิทธิพลของการร้องขอหมายจับระหว่างประเทศเนทันยาฮูจะได้ปราศัยกับชาวฝรั่งเศสทุกคนในขณะที่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยังดำเนินต่อไปในกาซาการสัมภาษณ์นั้นเนทันยาฮูได้พูดเป็นเวลา30 นาทีด้วยกันคุณผู้ชมครับเป็นการพูดถึงสถานการณ์ในราฟาการจับตัวประกันเมื่อวันที่7 ตุลาคมและการตัดสินของศาลอาญาระหว่างประเทศนอกจากนี้เนทันยาฮูยังได้ระบุด้วยว่าชัยชนะของอิสราเอลคือชัยชนะของพวกคุณก็คือชัยชนะของฝรั่งเศสด้วยแล้วก็บอกว่าชัยชนะของเราคือชัยชนะของอิสราเอลต่อลัทธิต่อต้านยิวเป็นชัยชนะของอารยธรรมยิวและคริสเตียนต่อความป่าเถื่อนและเป็นชัยชนะของชาวฝรั่งเศสอีกด้วยครับในฝรั่งเศสตอนนี้เนี่ยมีประท้วงหลายกลุ่มเลยนะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของเภสัชกรค่ะที่มีคนมาร่วมเดินขบวนประท้วงกันเนี่ยกว่า 13,000 คนเลยนะคะคุณผู้ชมโดยที่การประท้วงครั้งนี้ค่ะมีการรวมตัวหยุดงานของเภสัชกรในฝรั่งเศสด้วยบอกว่าเป็นการประท้วงครั้งแรกในรอบ10 ปีเลยนะคะปิดร้านขายยาต่างๆเพราะว่า1วิกฤตขาดแคลนยาอย่างที่2คือราคาของยาที่มันถูกควบคุมแล้วก็มีเรื่องของการอนุญาตให้ขายยาได้อิสระทางออนไลน์ด้วยก็คือเหมือนเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นรวมๆกันในตอนนี้ค่ะซึ่งธุรกิจร้านขายยาในฝรั่งเศสตอนนี้ถือว่ากำลังประสบวิกฤตหนักเลยนะคะจนเภสัชกรเนี่ยรวมตัวประท้วงกันซึ่งมีการร่วมเดินขบวนประท้วงรัฐบาลเรียกร้องเรื่องการจัดการปัญหาค่าจ้างการขาดแคลนยาการควบคุมราคายาอย่างเข้มงวดและการอนุญาตให้ขายยาได้อย่างอิสระทางออนไลน์ค่ะหลังจากที่แจ้งข่าวการหยุดงานประท้วงผ่านโปสเตอร์และอีเมลในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะร้านยาประมาณ 90% ทั่วฝรั่งเศสเลยค่ะคุณผู้ชมปิดทำการตลอดทั้งวันขณะที่ในบางภูมิภาคถึงขั้นปิดทุกร้านเลยนะคะหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยกำลังเจรจาให้บางร้านช่วยระงับการประท้วงปิดร้านหน่อยเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าเงื่อนไขความคุ้มครองสุขภาพขั้นต่ำสามารถดำเนินไปตามที่กฎหมายกำหนดได้แต่ว่าในกลุ่มเภสัชกรที่เดินขบวนเนี่ยก็มีในเมืองต่างๆค่ะทั้งตูลูสนีสองเชลิโมชพร้อมกับร้องตะโกนให้รัฐบาลเนี่ยหันมาสนใจแก้ปัญหาหน่อยทั้งการตะโกนที่บอกว่าร้านขายยาเกิดวิกฤตเท่ากับภัยคุกคามต่อสุขภาพหรือว่าอะม็อกซิซิลินอยู่ที่ไหนเท่ากับยาปฏิชีวนะพื้นฐานกำลังขาดแคลนนี่คือสิ่งที่พวกเขาเนี่ยกล่าวในการประท้วงกันนะคะโดยที่การร่วมเดินขบวนในครั้งนี้ค่ะบอกว่านอกจากเรื่องของการขาดแคลนยาแล้วเนี่ยอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจร้านขายยาในพื้นที่ชนบทการปฏิรูปการฝึกอบรมค่าตอบแทนแล้วก็สภาพการทำงานเนี่ยมันเจอปัญหากันหมดเลยบางคนนะคะบอกว่าเราต้องหยุดการรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานชั่วคราวเพียงเพราะขาดยาฉีดไปตัวหนึ่งต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงทุกวันทางโทรศัพท์กับแพทย์หรือว่าโรงพยาบาลในการที่จะช่วยจัดการกับปัญหาเหล่านี้ซึ่งมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ